สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไปเก็บเห็ดนะคะ ไปเก็บกันเลย เก็บสนุกมากเลยค่ะ เพิ่งหัดทำคลิปไม่ว่ากันเนาะ ระวังแมลงใต้ดอกเห็ดด้วยนะคะ ดอกสวยๆเลย มีดอกเล็กดอกใหญ่ ตรงนี้หลายดอกเลยค่ะ เห็ดกำลังดอกเล็กๆอ่อนๆเลย เห็ดนี้ส่วนมากเขาจะออกเป็นกลุ่ม
เพิ่งเคยเก็บได้แบบนี้นะคะ เห็ดตรงนี้ออกเยอะมาก ยังกินได้นะคะ ถ้าไม่กินก็เอาไปทำเป็นเชื้อเห็ดได้ค่ะ
นี่ผลงานของเฮานะจ้าเบิ่งหล่นจนได้ใส่กระเป๋าพี่น้องนี่ปิดคลิปสำนีนะครับ สวัสดีค่ะ